วัสดีครับก็เดี๋ยวขออนุญาตแชร์หน้าจอนะครับโอเคครับวันนี้ก็จะมาอธิบายวิชา LE 380นะครับผมนายสดุดีใจเที่ยงนะครับจากคณะวิศวกรรมศาสตร์โอเคครับก็เราก็จะทำการเปิด MATLAB มานะครับขั้นตอนแรกเนี่ยต้องดีไซน์วิวก่อนดีไซน์วิวเนี่ยเราก็เอามาจากตรงนี้ครับอันเนี้ย Access เนี่ยเราก็หยิบมา2อันลากมาวางได้เลยเราก็ทำการปรับค่าแนวตั้งชื่อปรับค่าแกน x ปรับค่าแกน y ตัวนี้ก็เหมือนครับตัวนี้จะเป็นค่าความเร่งตัวนี้จะเป็นค่าไจโรสโคปนะครับเพราะว่าเราจะในเรื่องนี้ 4.1 เนี่ยหัวข้อ 4.1จะทำการวัดไจโรสโคปแล้วก็ค่าความเร่งนะครับของการตรวจจับสัญญาณของโมบายอ่า MATLAB Mobile นะครับก็ไจโรสโคปเนี่ยก็เหมือนกันครับตั้งชื่อแกน x แกน y แกน y เนี่ยจะมีค่าเป็น value radian ต่อวินะครับแกน x จะเป็น time ของความเร่งเนี่ยครับค่าแกน x เป็น time value เนี่ยจะเป็นคนละหน่วยนะครับก็จะเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองเป็นค่าความเร่งนะครับแต่ไจโรสโคปเนี่ยจะเป็นความเร็วเชิงมุมเป็นเรเดียนต่อวินะครับเราก็ทำการต่อไปเราก็จะเลือกปุ่ม Status ครับเป็นปุ่มสัญญาณไฟครับแล้วก็เลื่อนลงมาตรงคำว่า Lamp ทำการเปลี่ยนชื่อให้เรียบร้อยครับต่อมาเราก็หาเอา Start มาเติมให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็ทำการเปลี่ยนชื่อมันให้เรียบร้อยเนาะเสร็จแล้วเราก็ลองรันดูว่าอ่าตัวเนี้ยมันใช้ได้หรือเปล่าผมลองแล้วว่ามันโอเคลองดูก็ได้ครับโอเคเนาะขึ้นทุกอย่างแล้วแต่ตัวเนี้ยผมได้ตั้งใส่โค้ดไปแล้วมันก็เลยยังไม่ขึ้นไฟอะไรมากก็เลยยังไม่เห็นยังมันจะรู้สึกแปลกๆใช่ไหมล่ะครับอ่ามันเพิ่งขึ้นเพราะว่าผมได้ตั้งทำโค้ดเราก็มาดูโค้ดนะครับเราก็เข้าที่โค้ดวิว คือเราจะทำการใส่โค้ดพวกนี้ได้เนี่ยต้องกด property ครับแล้วก็ private property กดเสร็จปั๊บเราก็ทำการใส่ mobile dep แล้วก็ timer ใช่ครับต่อไปเสร็จแล้วเราก็กดฟังก์ชันแล้วกด private function ก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆที่เราต้องใส่ของเรื่องนี้นะครับก็ฟังก์ชันเราก็พิมพ์ไปครับฟังก์ชันก็คือ Excel t Excel เนี่ยจะเป็นการเก็บค่าความเร่งโน้มถ่วงหลังจากนั้นเราก็จะพิมพ์เนี่ยเป็นการพล็อตค่าพล็อตกราฟมันลงไปในในตัว Design View ของเราหลังจากนั้นเนี่ย if โค้ดตรงนี้ครับโค้ดตรงนี้เนี่ยจะเป็นในกรณีที่แบบว่าข้อมูลมากกว่า100ค่าเนี่ยจะจำกัดข้อมูลแค่100ค่าจะเป็นการใส่โค้ดของตัวนี้ครับหลังจากนั้นในกรณีเดียวกันครับ อันนี้กรณีกรณีของไจโรสโคปครับอันนี้จะเป็นกรณีของค่าความเร่งไจโรสโคปก็เหมือนกันครับตัวนี้จะอันแรกเนี่ยเก็บค่าความเร่งค่าความเร่งของไจโรสโคปค่าความเร็วของไจโรสโคปครับเพราะว่าเรเดียนต่อวิดังนั้นเราก็ทำการพล็อตเรียบร้อยเสร็จปั๊บ ตัวนี้ก็จะใส่โค้ดเหมือนกันครับ if length ตัวนี้ครับตัวนี้ก็จะเป็นการกรณีที่ข้อมูลเนี่ยมากกว่า100ค่าเนี่ยจะจำกัดข้อมูลแค่100ค่าโค้ดฟังก์ชันของมันเนี่ยจริงๆมีแค่นี้ครับเรามาดูส่วนตรงนี้ครับส่วนตรงนี้จะเป็นการจัดการของ design view ก็คือ start lamp enable เท่ากับ0เนี่ยก็คือตอนเริ่มต้นเนี่ยมันจะไฟยังไม่ติดไฟจะเป็นสีเขียวที่ยังไม่สว่างเช่นเดียวกับปุ่ม start ครับก็ยังไม่มีให้กด หลังจากนั้นเนี่ยแอป Mobile Dev เท่ากับ Mobile Dev เนี่ยตัวนี้จะเป็นการเชื่อมต่อสัญญาณกับMobile Dev แล้วตัวนี้ก็จะเป็นการเปิดค่าความเร่ง acceleration sensor enable อันนี้ก็จะเปิดค่าความเร็วเชิงมุมก็จะสามารถวัดไจโรอันนี้ก็จะวัดความเร่งได้อันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่ทางอาจารย์ให้มานะครับจะเป็นการสร้างไทม์เมอร์และกำหนดอัตราการทำงานดังนั้น app start lamp enable เนี่ยเท่ากับ1พอเสร็จปุ๊บเรียบร้อยพร้อมทำงานมันจะขึ้นไฟสีเขียวแล้วก็ขึ้นปุ่มให้กด start เรียบร้อยต่อไปมาดูโค้ดตรงนี้ครับในส่วนนี้กรณีที่เพิ่ม
เพิ่มไม่เพิ่มโค้ดตรงนี้มาเนี่ยคือหมายความว่าในกรณีที่ทำเสร็จทุกอย่างเนี่ยในกรณีที่เรากดปิดแอป Mobile Dev เนี่ยมันจะทำการลบล้างทุกอย่างปิดการทำงานทุกอย่างก็จะใช้เป็นโค้ดตัวนี้ครับ delete Mobile Dev ตัวเนี้ยแอป Timer ก็จะ stop แอปทุกอย่าง delete หมดใช่ครับแล้วก็มาดูส่วนตรงนี้ส่วนสุดท้ายครับจะเป็นเกี่ยวกับมันจะไปควบคุมตรงพวก design view ก็คือ if app start bottom text เท่ากับ start ก็คือเมื่อตอนเปิดมาเนี่ยปุ่ม start มันเท่ากับ start เนี่ยแอป mobile logging เนี่ยถ้ามันถูกกดแล้วเป็น start กด start เนี่ยมันจะเริ่มจับเท่ากับ1แอป timer ด้วยเมื่อตอนนั้นน่ะพอเริ่มจับอย่างนั้นน่ะไอ้กราฟที่อยู่ของ design view อ่ะมันจะขึ้น stop แต่ขึ้น stop เนี่ยมันหมายถึงว่าตอนนั้นมันกำลังทำงานแล้วนะครับ พอทำงานเสร็จแล้วค่อยกด stop อันนี้ก็จะหยุดของอันนี้เรียบร้อย แต่ในทางกลับกัน else ถ้ามันไม่ได้ทำงานเนี่ย timer ก็ยังไม่มีอะไร ปุ่มเนี่ยมันจะอยู่ปุ่มที่ตรง start คือถ้าเรากดรันมาเนี่ย มันขึ้นคำว่า start อยู่เนี่ย แสดงว่ามันยังไม่ทำงาน เราต้องกด start ก่อนเท่านั้น ให้เปลี่ยนเป็น stop มันถึงจะเริ่มจับทำงาน ก็เท่ากับ1ก็เดี๋ยวจะลองมาดูการทำงานของมันกันนะครับ รัน เราลองกดรันดู เห็นไหมครับ ตอนแรกสเตตัสมันยังไม่ขึ้นไฟ และยังไม่ขึ้นปุ่มสตาร์ทเดี๋ยวมันจะทำการเชื่อมกับมือถือ เสร็จปั๊บโมบายเดฟอะไรของมันเรียบร้อยเนี่ย เริ่มเปิดปุ่มความเร่งในโทรศัพท์ผมเนี่ย มันก็จะขึ้น แล้วก็ทำการกด กดดูได้นะครับ เดี๋ยวกราฟมันก็จะขึ้นมา มันจะเป็นการวัดค่า เดี๋ยวเปิดกล้องหน้าให้ดูเนี่ยครับเราก็ขยับขยับยังไงก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเอ่อตัวนี้นี่เห็นไหมครับมันจะดีเลย์นิดนึงนะครับ เพราะว่าเหมือนมันค้างๆหน่อยครับ แต่นี่จากที่ผมขยับมาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคครับเราต้องทำการกด stop stop เสร็จเนี่ยมันก็จะหยุดเห็นไหมครับปุ่ม start เนี่ยตรงนี้ก็จะหยุดมันก็จะยกเลิกการเชื่อมต่อเรียบร้อยเราก็ปิดไปเลยก็จะได้พวกนี้มานะครับก็จะเป็นการวัดค่าความเร่งของไอ้ตรงนั้นน่ะก็คัดค่าความเร่งกับไจโรสโคปเรียบร้อยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นหมดการทำงานของ4.1ต่อไปเรามาดู4.2ครับ4.2นี่ก็จะเป็นงานกลุ่มครับก็คือสืบค้นข้อมูลเนี่ยจากพวกนี้เลยครับ Gyroscope for Gaming IMU for Game How to make Gyroscope for Game Acceleration Sensor for Gaming แหล่งข้อมูลก็คลิกไปได้ตามเว็บพวกนี้ ก็คือเนี่ยสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับการใช้งานเซ็นเซอร์วัดความเร่งสำหรับเกมเนี่ยเมื่อผู้เล่นเอียงตัวควบคุม ผู้แบบเกมต้องการทราบว่าปริมาณเอียงได้ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดหรือไม่ วิธีใช้ในการวัดความเอียงคือความสัมพันธ์ทางตรีโกณมิติ output x และ y ของมาตราความเร่งตามฟังก์ชันของมุมเอียง theta x theta y ก็คือพอเราเอียงมือถือมันจะมีมุมพวกนี้อยู่ ก็คือเราเอียงไปเนี่ยมันจะตรงกับข้อมูลที่เกมใส่ไว้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับต่อไปนะครับการสืบค้นข้อมูลกับการใช้ไจโรสโคปสำหรับเกมนะครับไจโรสโคปจะวัดอัตราการหมุนเป็นเรเดียนต่อวิรอบแกน x y z ของอุปกรณ์ไจโรสโคปจะส่งกลับอัตราการหมุนของข้อมูลแกนพิกัดทั้ง3 x y z ครับแล้วก็จะมีหน้าที่ในการหมุนอัตโนมัติของหน้าจอและดูหน้าจอทุกครั้งที่หมุนโทรศัพท์เซ็นเซอร์การตรวจจับต่างๆจะคืนค่าหลายมิติสำหรับ เซนเซอร์ของแต่ละเหตุการณ์ที่เราทำการหมุน อธิบายแนวคิดในการตรวจจับการเบี่ยงของสมาร์ทโฟนแบบ forehand แล้วก็ backhand นะครับ อันนี้เนี่ยเพื่อนก็ในกลุ่มเนี่ยก็ได้ลองทำใช้โมบายอ่MATLAB โมบายลองทำดูนะครับ ก็คือในการตรวจจับการเหวี่ยงของ forehand และ backhand เนี่ยความเร็วในแนวแกน x เนี่ยจะมีค่าโดดเด่นที่สุด อันนี้จากที่ผมทำกับเพื่อนนะครับ โดดเด่นที่สุดเนี่ยสำหรับการวัดเชิงมุมเมื่อทำการเหวี่ยงแขนจะสามารถวัดความเร็วในเชิงการ x ที่โดดเด่นที่สุด
ซึ่งการเหวี่ยงแขนแบบโฟร์แฮนด์จะมีค่าความเร็วเชิงมุมเป็นบวกแต่เมื่อการเหวี่ยงแบบแบ็คแฮนด์ความเร็วเชิงมุมเป็นลบเรารู้อย่างนี้นะครับข้อมูลตรงนี้เราเอาไปใช้ใน 4.3 ได้เมื่อเรานำลักษณะการตรวจจับการเคลื่อนไหวนี้มาใช้ก็จะสามารถบอกได้ว่าณขณะนั้นกำลังเหวี่ยงแขนในลักษณะใดตรงนี้เป็นข้อมูลที่ดีครับเนี่ยเหวี่ยงแขนแบบแบ็คแฮนด์ความเร็วเชิงมุมจะเป็นลบเราจะทำค่านี้มาใช้ใน 4.3 รายละเอียดการทดลองนะครับก็คือทำการวัดค่าความเหวี่ยงแขนทั้งสองลักษณะก็คือ forehand และ backhand เมื่อทำการทดสอบซ้ำหลายรอบเนี่ยทำให้เห็นลักษณะความเร่งและความเร็วเชิงมุมมีลักษณะที่มีรูปแบบเดิมเสมอจึงใช้รูปแบบเฉพาะนี้มาใช้ในการตรวจสอบว่าการเหวี่ยงแขนนั้นเป็นการเหวี่ยงแขนแบบใดต่อไปนะครับก็เราจะมาทำ 4.3 กันเลยพร้อมๆกันเลยนะครับ 4.3 เนี่ยจะเพิ่มตัว design view ของ 4.1 มานิดนึงครับก็คือเราจะใช้ edit file numeric edit field numeric 2 ตัวนะครับที่เพิ่มมาตรงนี้คือ forehand กับ backhand ครับเราก็ทำการเปลี่ยนชื่อมันเนาะforehand x ตัวนี้จะเป็นการนับจำนวนครั้งของ forehand อันนี้ก็จะเป็น backhand โอเคเราทำอย่างนี้เรียบร้อยเราก็มาใส่โค้ดวิวโค้ดเหมือนเดิมเลยครับเราจะเพิ่มส่วนตรงนี้ครับคือผมได้ทำการเรียบร้อยแล้วนะครับคือตัวเนี้ยเราจะมาอธิบายก่อนนะครับว่าแต่ละตัวคืออะไรเดี๋ยวเราก็โค้ดเนี่ยไปวางก่อนในของฟังก์ชันนะฮะเพราะเป็นฟังก์ชันที่เพิ่มมาก็คือเราจะเริ่มจากอันนี้นะครับเป็นการกำหนดค่า n ก่อนแล้วเราก็ใช้ knr อันเนี้ยจะเป็นการสร้าง kernel ของ endpoint moving average นะครับก็ใช้สูตรนี้ตามโค้ดที่อาจารย์ได้สอนไว้ในอ่าเรื่องก่อนหน้าครับต่อไปอันเนี้ยจะเป็นการดูการเลือกค่า y ครับเพราะเป็นค่า y เนี่ยมันเป็นดูแล้วมันมีค่าที่คือสุดลงสุดอะไรประมาณเนี้ยครับมันจะเห็นได้ชัดสุดต่อไป y filter con convolution ตัวนี้ครับก็คือเอาข้อมูลมากรองโดยการ convolution นะครับส่วนตัวเนี้ยจะเป็นจากกราฟเนี่ยจากกราฟ forehand เนี่ย threshold คือเลข2มันเป็นค่าที่เหมาะสมเราต้องดูจากกราฟก่อนนะครับว่าค่าไหนเป็นค่าที่เหมาะสมแล้วก็ลองพิจารณาแล้วเราก็มาใส่ใส่ค่า threshold ของมันส่วนตัวเนี้ย คือมันเป็นการแสดงว่าเป็นการนับกี่ครั้ง ค่าเนี้ยมันจะไปขึ้นใน design view ก็นับ1นับ2นับ3นับ4ในทางกรอันเนี้ยเทโชมันมากกว่า2นะถ้าตรงข้ามกันเนี่ยแบ็คแฮนด์พอเวลาเราถ้าสังเกตนะครับแบ็คแฮนด์ก็คือเป็นการที่เราตวัดมือกับคืออันนี้มันจะมีค่าเป็น-2มันจะตรงข้ามกันทันทีอันนี้ก็จะนับเป็น1เหมือนกันในนับเป็นแบ็คแฮนด์ครั้งที่1ครั้งที่2ตัวนี้จะครับตัวที่สำคัญมากในการดูว่าอันนี้โฟร์แฮนด์หรือแบ็คแฮนด์ นี้เราก็ลองรันดูครับอ่ายังเชื่อมต่อรอมันเชื่อมต่อนะครับถ้าเชื่อมต่อเสร็จเดี๋ยวมันจะขึ้นสเตตัสพร้อมทำงานตรงนี้ปุ่มสตาร์ทเริ่มอ่าโอเคผมไม่แน่ใจว่าอันนี้อาจารย์เห็นไหมครับผมอยู่นี่นะเนี่ยนี่ตรงนี่ครับนี่รูปเดี๋ยวจะลองกดสตาร์ทโอ้ขออภัยครับผมต้องกดจากตรงนี้สิโอเคมาเริ่มจับแล้วนะครับเราก็ลองเหวี่ยงฟึบ มันจะกระตุกนะครับ
เดี๋ยวอืมแป๊บหนึ่งนะครับเราลองทำใหม่ดีกว่ามันเชื่อมต่อนี่ครับเห็นไหมครับนับหนึ่งนับสองนี่ครับมันจะนับไปเรื่อยคือบางทีผมทำต่อเป็นโฟร์แฮนด์ต่ออะไรอย่างนี้ครับจากกราฟเนี่ยครับสังดูได้จากกราฟเลยเดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับแบบมันจะกระตุกนิดนึงลองใหม่เนาะเดี๋ยวทำการเชื่อมต่อก่อนนะครับโอเคฟึบอ่าฟึบฟึบฟึบเนี่ยครับพอเปิดกล้องแล้วมันสัญญาณมันจะกระตุกนิดนึงขอเนี่ยเดี๋ยวผมลองทำให้ดูเลยนะเดี๋ยวขอแบบไม่เปิดตรงนี้นะครับรออีกรอบโฟร์แฮนด์เอ๊ะอืมกระตุกมากเลยครับ คือจริงๆมันนับได้ครับมันนับได้จริงๆแต่ว่าไม่รู้อะไรทำไมพอเปิดกับทีมแล้วมันจะกระตุกแบบนี้งั้นเดี๋ยวผมลองอัดคลิปแยกไปต่างหากนะครับโอเคขอจบการอธิบายเท่านี้โอเคขอบคุณครับ